the shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาอันดึกดื่นที่บ้านผมแล้วครับตอนนี้ครับผมแคสเวลาเที่ยงคืนกว่าครับ คนแม่งหลับแม่งนอนพ่อแม่ผมก็อยู่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากแคสเลยมากเลยครับแต่ว่ามันอยู่ไม่ได้ครับคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับเดี๋ยวคนดูอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นว่าจะแคสโดนสตาร์ครับแต่ว่าเอาไว้พาร์ทหน้าดีกว่าครับก็ลืมแนะนำตัวไปครับตัวละครนี้ชื่อว่าเว่ยปอประมุกไม่ใช่ครับเพราะว่ามันเป็น DLC ครับก็ได้ชุดมวยไทยมาเท่เบยครับแต่ว่ามีรอยสักจิ้งจกอยู่เต็มหลังครับลิซ่าครับตอนนี้ผมก็ว่าจะมาทำภารกิจต่อครับโดยที่ว่าตอนนี้กูมีปืนไกลละหลับเบยปืนเขามันไม่ดีครับเพราะว่ามีความเสี่ยงเป็นไปได้ที่ตำรวจจะมาทำร้ายเราตำรวจมีปืนไว้นี่มันไม่ดีครับมันเป็นนิสัยของนักเลงครับนักเลงแบบอันธพาลอะไรเงี้ยมันไม่เป็นลูกผู้ชายเลยครับคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับตอนนี้เราก็ได้บดล็อกรถยนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับเชอร์บี้เยี่ยมมาถึงดิฟมีเบอร์ใครบ้างพอทิฟฟานี่ How are you Listen, you busy later? Well, I'm working. Why? I was thinking of บ dropping อก by ว่าไอ้ Dan ทิฟฟา Ben's. นี่ Oh, that'd be great. จำได้ไหมทิฟฟานี่ Well, you have to get a few drinks in me first, but maybe. See you in a bit. You got it. Bye-bye. บอกว่าไอ้ที่คนที่เราไปเจอในขับมันกำลังแดน on the floor คือเรามีหน้าที่ต้องไปจีบสาวคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับนั่นแหละครับที่สีชมพูครับตอนนี้ผมก็ใช้ความสามารถกำลังจะโชว์ความสามารถในการขับรถแม่งดิฟล็อกหลบเยี่ยมเนียมิสอาจจะเดี๋ยวกันเมื่อกี้เจอไอ้พวกเสื้อแดงถ้าเป็นในฟาคายนี่จะเป็นไอ้ที่ปะทะเสื้อแดงอะไรมึงอะไรวิ่งนี่ครับก็เป็นจุดจบของอันธพาลข้างถนนเอาค้างเดี๋ยวเอาจะได้ไปสิงแฟนไหมเนี่ยเดี๋ยวแฟนไม่งอนเลยโหผู้หญิงยิ่งเอาแต่ใจอยู่นะครับคุณผู้ชมที่เป็นท่านสุภาพสตรีก็อย่าถือสาอะไรผมมากนะผมขำๆครับก็ไม่ได้ด่าว่าผู้หญิงทุกคนนะครับว่าแต่ทำไมมันกระตุกอะไรอย่างงี้วะเนี่ยสงสัยเราเปิดเว็บโป้อยู่ครับทุยว่าแต่มึงอันนี้คราบเลือดที่กูมาต่อยตีเขาตั้งแต่ตอนนั้นเปล่าวะโอเคครับเรามาดิมันบังคับห้ามต่อยด้วยอุ้ยดูใส่เสื้อเปิดหลังเริ่มหื่นโอ้ยไอ้เหี้ยอ้าวไม่ใช่ครับแต่ว่ามาแล้ว You want to sing first? ดูว่าจะซิงเปิดซิงไม่ใช่ครับว่าเขาบอกว่าจะต้องร้องเพลงก่อนไหมโอเคได้เบย Sing a song for Tiffany yes ต้องร้องเพลงให้ควายฟังครับดูครับถ้าเราไม่ร้อง นี่มึงมีอารมณ์ร่วมก่อนจะร้องเพลงเลย โอ้เย่โอเคครับถ้าเราไม่ร้องเพลงก็คงไม่ได้อึ๊บหรอกอันนี้เขาสอนกันตีกอล์ฟออฟเอาอครับก็เลยเราต้องร้องเพลงให้เก่งครับไม่งั้นผู้หญิงก็ไม่ชอบครับว่าแต่พวกคนพวกนี้มันมาจากไหนวะมึงว่าแต่มันได้บรรยากาศจริงเลยครับตอนดูเนี่ยช่างใจ
ช่างหัวมันเงี้ยแล้วเรามาร้องเพลงดีกว่าตามมิชชั่นที่เราได้มอบหมายนี่มาร้องเพลงไหนดี Hit me with your best shot จะเป็นเพลงอะไรวะลองฮิสตอรี่จะร้องมากไปกว่านี้เดี๋ยวหาว่าเป็นการดำน้ำเอาไม่หอน Hit me best shot yes กูก็มัวแต่อ่านเพลง เพลงนี้ปงไปหมดแล้วเขียน Fly away โอ้มึงแดนเซอร์แดนเซ็กซี่เนี่ยโอ้โหผู้ชมที่เป็นผู้หญิงท่านใดเนี่ยโอ้โหอยากเต้นจอกเต้นเซ็กซี่ครับดูไปเลยครับดูอีนี่ไปเลยดูมันกวนโอ้ยโอ้ยแบกว่ายแดนดินยิ่งกว่าเด็กสกอยดูใส่อีนี่จะคล่องเลยครับว่าเป็นเพราะว่าเป็นบาร์เป็นฮอสเขาเรียกว่าอะไรฮอสเทสหรือเปล่าพนักงานต้อนรับแบบกีตาร์โซโล่มึงยังจะแถท่ากีตาร์เลยเฮียแบงจี้คุณผู้ชมดูไปครับใส่ชุดมวยไทยมาร้องเพลงอยากจะแถเลยกินลิจนทันจะไทยมีกูอ่านไม่ทันว่าเดี๋ยวกูจะกดไม่ทันนะ Better make sure you put me in place มาทำอะไรเพลงจะจบวะเนี่ยมาตีฉันด้วยช็อตที่ดีที่สุด Hit me the best shot ประมาณว่าแบบกำลังจีบกันอยู่ครับ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะจีบสาวนะครับเอาเพลงนี้ไปเลยครับ Hit me the best shot ของแพทเบนาต้าจะต้องไปเซิร์ช YouTube ก่อนว่ามีจริงเปล่าวะเนี่ยอีนี้เพลงจบแล้วมึงยังเต้นอยู่อีกอะเยี่ยม 92% มีคุณไดโนเสาร์ใส่แว่นมาเต้นให้เราดูด้วยโอ้ปรบมือใส่ตั้งทำหน้าเซ็กซี่ Is there anything you'd like me ผม to นี่ say? ชอบมากเลยครับคนที่หน้าตาจีนๆเนี่ย Maybe next สเปคผมเลยครับ I should get วิ going. ใส่โอ Really? ปออันใหญ่ So soon? You don't want me to sit on your lap and sing for you? Sing for you That's the kind เปิด of ซิง thing ให้กูเหรอ friends usually want. นี่กูคิดอะไรเนี่ยต้องขอโทษด้วยครับเพราะว่าผมใช้เสียงแบบเต็มที่ไม่ได้ครับเพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่นอนหลับอยู่ You ready to go crazy? I'm a pro. นั่นไงตัดฉากแบบนี้ถ้าในละครไทยคงจะเรียบร้อยนี่พระเอกถอดเสื้อผ้า มันก็ถอดตั้งนานนะไม่ใช่เหรอไม่ได้เซฟด้วยเลเวลอัพเลยเยี่ยมอะไรเนี่ยจบจริงวิ่งราว unlock ability perform weapon attack while spinning ability ของการนั่นนะครับการนั่นเนี่ยโดเป็น ability ของการที่ถืออาวุธแล้ววิ่งเยี่ยมนะครับโยกไม่เลิกเกมแค่นี้ก่อนเนี่ยก็แต่เราต้องทำภารกิจอะไรต่อไปดีนี่อามันได้ครับ yes no You doing anything later? Wait. Hi. hi Going to go see Magistrate ฉัน Park. ไปที่อะไรเมกิสเตทพาร์ค Cool. จะมาด้วยกันไหม Meet me Right, at right. Victoria Peak. เจอกันที่วิกตอเรียพีค See you, Way. คงจะสนุกแน่นอนเจอกันนะแม้แต่ Hey, อ้าว I'm curious about a lot of things. That? Check out the store? Yeah, sure. Why not? เฮ้ยโอ้เมื่อกี้มันค้างอันนี้กูมาหื่นใช่ไหมเนี่ยมึงอะไรกันนะมึงอะไรกันนะโอ้ยแม่งมีเสียงจูบด้วยคุณผู้ชมได้ยินไหมครับจุก อันนี้กูมาเล่นเกมแล้วกูมาหื่นวะเนี่ยนะครับอ่ะมึงคึกกันแม้แต่ข้างนอกเลยเหรอฮะมึงคึกมากใช่ไหมมึงคึกมากอ้าว
อ้าวบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมบอดี้การ์ดอ้าวโอ้ยเต็มหน้ากูวิงลงไปแต่ทำไมช่องแค่นี้มันเข้าไปได้ไงวะช่างหัวมันครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราต้องไปตรงนู้นนะครับกี่กิโลเนี่ยอู้ ไปตรงนี้นี่กูเลิกเล่นเลยดีกว่าไปเจอแท็กซี่พอดีครับเราต้องนั่งแท็กซี่ครับคือแท็กซี่ที่นี่เขาไม่มีการส่งรถครับคุณผู้ชมสังเกตสังเกตไหมครับว่า ไม่มีคนไหนที่ปฏิเสธกันไปเที่ยวของเราเลยครับ ชวนไปไหนก็ไปอ้าวอยากมีเรื่องไหนจะเจอผู้หญิงทั้งทีก็ต้องหารถลูโอ้โหแม่งชนกูรับผิดชอบไม่ลงมาดูเลยในเมื่อมึงไม่ลงมาดูมันมีสีชมพู2 อันวะนี่มีวิกตอเรียแล้วก็อีกอันหนึ่งนี่เป็นอะไรวะ Impress Not Pink เอ้าไอ้ Not Pink ในนี้ก็เป็นแฟนเราด้วยเหรอวะใส่เป็นกิ๊กครับช่างมันไงแต่ตอนนี้นี่ดิฟโชว์โตเกียวดิฟเป็นไงครับไม่ใช่โตเกียวฮอตนะถ้าโตเกียวฮอตนี่มันผมว่าคงจะอยู่ไม่ได้เลยครับมันต้องไปฟับตับนะเอ้าชนแลมโบกินี่แกในเมื่อเราเจอแลมโบกินี่ก็ต้องเอามาเป็นของเราไปไหนหนูแม่งแรงว่ะวิ่งจนแบบเร็วจนไอ้นั่นของผมสั่นเลยครับจนแบบขาสั่นเลยครับโอ้ยมันจนแบบหยุดไม่อยู่หยุดไม่อยู่เย้ยชนนั่งทะลุกระจกไม่ทะลุกระจกมาเลยอ้าวเสียงเบรกค้างปักจริงผมอยากจะแคสให้แบบโอ้เต็มไม้เต็มเหนียวมากกว่านี้ครับแต่ว่ามันก็กลางคืนแล้วครับแต่ว่าผมก็แบบโอ้พรุ่งนี้ผมจะไม่ได้ทำนะครับก็เลยมันอยู่ไม่ได้อ้าวกำรถผู้หญิงบุบเบี้ยวดูใส่ชุด Hey, Amanda. สังเกตที่หน้าอกตรงนั้น Why is it closed? The public is only allowed in on the weekends. Oh, this sucks. I wanted some pictures for my blog. Let me see what I can do. นี่มึงถอดเสื้อมันเจอผู้หญิงเลยเดี๋ยวผมเอาบ้างไงเพราะว่าดูท่าด้วยแบบถอดเสื้อ You know นั่น how ไง I was talking about right นั่นไง Yeah, with your photos, right? Yeah. Your photo you like I decided to do it on all those cool little shrines all over town. มันว่ามันอยากถ่ายพระอาทิตย์ตกนะครับ Picture here? โอเคได้ถ่ายรูปใช่ไหมอีดอกนะทำไมมึงต้องโพสท่าชูมือเลย Looks good, thanks. Yeah, I have to say that dress looks really Nice. good on you. Well, Và, you know, ชุดนี้มัน this เจ๋ง guy มาก got ครับ it for me. Guy bought you that dress, huh? Tell me about it. Well, he's pretty cocky. He's He's a pretty bit of a cocky jerk, cocky but เนี่ย he's มัน also มีจู่เลย really cute. เกี่ยวอะไรกับจู่วะ I don't know. ไม่ใช่ครับมันประมาณว่ามันประมาณ I ว่าเป็น don't know คนต about ล the ก guy, but I think you're pretty cute. ประมาณว่ามันพูดคุยเกี่ยวกับแฟนมันนะครับอะไรอิจฉา You think you can let me and my friend in? No, I told you it's closed. Look, I'll make it worth your ปิด while. แล้วนี่มึงเอาเงินฟาดหัว It is time for my break. เอาตอนนี้แม่งถึงเวลาเบรกของมันเลย You're so resourceful. โอ้โห นี่กูจ่ายเงินปั๊บนี่เข้าได้ปั๊บเลยเนี่ย คนเรานี่มันเห็นแก่เงินจริงเลยครับ Hey, will you take ถ้า some ผม pictures เป็น for ผม me, นี่ก็please? ได้อยากถ่ายรูปตรงไหนอีดอกมา Oh, over here. โอ้โหชู2 นิ้วด้วยได้เบยอ้าว ไม่ได้ผล ปล่อยมันแอปท่าไปนานๆอยู่ครับไม่ได้อีกตรงนี้Oh, that's pretty. Oh that's pretty yes
นี่กูอุตสาห์แบบโอ้มึงยังจะไปนู้นอีกกูตามไม่ทันเลยกูขอของกัน นี่กูมาเที่ยวนี่กูยังมาต้องแฮกอีกเลย I think this is a good spot. โอเคเยี่ยมนะโอเคครับเปิดกล่องหีบสมบัติลับได้5,000 เหรียญ5,000 เหรียญกูแฟนตาซีขนาดไหนกูถ่ายแม่งโอ้ว่าแต่เมืองนี้สวยวะอยากไปเบยครับ นี่ถ่ายตั้งแต่ในน้ำเขาเรียกว่าคนมีความอาร์ตในการถ่ายรูปเลยครับมึงจะวิ่งไปไหนนักหนาวะ One more. one more yes That's great. that's Thanks. great You're a pretty good Thanks. photographer. Ah, no problem. My pleasure. ไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของฉันThat was great. Thank you so much. I Oh. can't believe you got us in Ah, here. it's no problem. I mean, it was ไม่มี fun. ปัญหาKind of, นะ nice playing tourist in your own town. Yeah, I can see that. Thanks again, though, for Thanks taking the again? time to, do this. Yeah, it's okay. Right. So, was this like a นี่คือเดทใช่ไหมเนี่ยทำหน้า Sounds เซ็ good ก to ซี่ me. ด้วย What do you think? definitely? I mean, yeah, that sounds great. Well, ว้า thank you for the date then. โอ้เยี่ยมต้องงี้เลยครับคุณผู้ชมครับ Have an idea. Oh, really? อ้าวนั่นไง I know. เขาไปทำอะไรกันในรถนะครับสงสัยผมคิดว่ารถสั่นไม่หยุดแน่ๆเบยเอ้าแล้วเมื่อกี้กูเข้าไปอยู่ในรถแล้วไม่ใช่เหรอกูย้อนกลับมาได้ไงครับช่างหัวมัน ช่างหัวมัน ช่างหัวมัน ช่างหัวเผือกบวยโอเคครับผมก็ต้องผมว่าต้องขอจบการแคสSleeping Dog ได้พาร์ทที่แบบมาหลีผู้หญิงเพียงตัวนี้นะครับเจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับธงชาติวิกตอเรียพีคโอเคครับเจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับ คุณผู้ชมครับก็ไหนๆก็ดูกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างบนด้วยนะครับไม่ก็ที่ผมขึ้นไว้นะครับว่าติดตามคลิปที่นี่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะครับก็ขอให้มีพลังงานทุย นี่มึงยังใจแอปอีกเหรอก็ต้องขอให้คุณผู้ชมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับเจอกันไหนคลิปหน้าครับโอเคครับบ๊ายบาย